มือนเดิมขอเรียกที่เดิมหรือว่าอันโดรแคลอรี่เราขอว่าคนไทยก็บินได้จากตะลุก็ถือว่าทางอยู่แต่ว่า2 กับ 3นี่ครับไปครับโอ้นี่ไคลอรี่ครับโอ้โหเป็นที่2 เดือนพฤศจิกาเข้าลายไปครับเป็นเรื่องนี้มันเป็นกีฬาไทยที่จำกัดที่สุดตอนนี้ก็มาดูสุดท้ายของการแข่งในวิธีนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับแชมป์ก็รายการได้ส่วนอะไรยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรายการครั้งนี้นะ